ใบนี้3 ผล ใบนี้ก็3 ผล รวมมีส้มทั้งหมด6 ผล น้องๆทราบไหมครับว่านอกจากการนำจำนวนเหล่านี้มาบวกกันแล้ว เรายังสามารถหาจำนวนผลส้มทั้งหมดได้ด้วยวิธีอื่นอีกนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นวิธีอะไร การคูณ ตอนการบวกกับการคูณ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กระรอกพาน้องๆมาเที่ยวที่สวนผลไม้ในฟาร์มของพ่อครับ ที่นี่นะมีผลไม้นานาชนิดเลยนะครับ โอ้โห น้องๆดูสิครับ ในสวนแห่งนี้มีผลไม้มากมายเลยนะครับ กระรอกอยากจะรู้จังเลยครับว่า ผลไม้แต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง เราไปนับกันดีกว่า เริ่มจากจำนวนส้มกันก่อนเลยนะครับ ที่สวนแห่งนี้มีต้นส้ม2 ต้น ซึ่งในตอนนี้แต่ละต้นมีผลส้มอยู่จำนวนต้นละ3 ผลครับ ส้มต้นที่1จำนวน3 ผล ส้มต้นที่2จำนวน3 ผล3 บวก 3 เท่ากับ6จำนวนผลส้มทั้งหมดคือ6 ผลครับ น้องๆหาจำนวนผลส้มด้วยวิธีนี้กันหรือเปล่าครับ ในการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวน เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวน2 จำนวนได้ดังนี้ครับ3 บวก 3 เท่ากับ6 3 บวกกัน2 ตัวได้6นั่นคือ2คูณ3เท่ากับ6นั่นเองครับ ส่วนสัญลักษณ์การคูณก็คือเครื่องหมายคูณที่มีหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับจำนวนมังคุดทั้งหมดคือ4บวก4บวก4 ผล4บวก4บวก4หรือ4บวกกัน3 ตัวน้องๆจะเห็นว่านี่คือการบวกจำนวนที่เท่ากัน3 จำนวนดังนั้นเราจึงเขียนในรูปการคูณได้คือ3คูณ4ครับซึ่ง3คูณ4จะมีผลลัพธ์เท่ากับ4บวกกัน3 ตัวครับซึ่ง4บวกกัน3 ตัวได้ผลลัพธ์เท่ากับ12ดังนั้นแสดงว่า3คูณ4เท่ากับ12นั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเห็นหรือยังครับว่าการบวกจำนวนที่เท่ากันนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้ครับ3บวกกัน2 ตัวเท่ากับ2คูณ3 4บวกกัน4 ตัวเท่ากับ4คูณ4 5บวกกัน4 ตัวเท่ากับ4คูณ5 7บวกกัน3 ตัวเท่ากับ3คูณ7นี่คือที่มาของการคูณซึ่งมาจากการบวกกันของจำนวนที่เท่ากันนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเห็นไหมว่าการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวนจะดูง่ายขึ้นเมื่อเรานำมาเขียนในรูปการคูณนะครับต่อมาเป็น9คูณ5หรือ5คูณ9ดากันดาค่ะครู หนูคิดว่า9คูณ5หรือ5คูณ9คะ9คูณ5ค่ะ9คูณ5ทีนี้คำตอบก็คือ45หาโดยการบวกก็ได้เหมือนกันก็คือ5บวกกัน9 ครั้งเข้าใจไหมนี่คือเหตุว่าทำไมต้องท่องสูตรคูณ5บวกก็ได้แต่เป็นไงมันเยอะมันเยอะนะคะข้อแต่ต่อ ด้านใน มา ที่มันเป็นของกินมันมีอยู่5 ชิ้นใช่ไหมคะ8ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือข้างในเนี่ยมันมี9 กลุ่มเห็นไหม9 ถุงจำนวนกลุ่มจะขึ้นก่อนจำนวนข้างในเนี่ยจะเป็นตัวหลังเข้าใจไหม มัน คะ อยู่ด้านใน เข้าใจค่ะ นะคะ ข้อต่อมาพิมนารา3 คูณ 8หรือ8 คูณ 3คะ 8 คูณ 3ค่ะ 8 คูณ 3เอากลุ่มคือมีทั้งหมด8 ถุงข้างในมีอยู่3 เพราะว่าถุงมันเยอะกว่า ไม่เกี่ยวถุงเยอะหรือถุงน้อยเขาจะเอากลุ่มมาไว้ข้างหน้า จะเอา เข้าใจ ถุง ไหม มาไว้ข้างหน้า ถุง ว่ามันอยู่ด้านใน เงี้ย ใช่ไหมคะ ใช่8จะเขียนได้8 คูณ 3เท่ากับ24หาแบบการบวกก็ได้ก็คือ3บวกกัน8 งงเบิดเลยคอย นะคะ ปวดหัว ข้อต่อมาข้อนี้ชาววันวิทย์3 คูณ 8หรือ8 คูณ 3คะ 3 คูณ 8ครับ สาม แต่ คูณ อาจจะ 8 มีคนบางคนงง ข้อนี้ก็จะกลายเป็นว่า8บวกกัน3 ครั้งนะคะคำตอบจะเท่ากันแต่ความหมายไม่เหมือนกัน เราต้องนับชิ้นด้านในใช่ไหมคะไม่ใช่นับด้านนอกเราต้องนับสิ่งของด้านในถูก ใช่ใช่ ครูครับอยากตอบบ้างอ่ะ ทีนี้ถ้ามาในรูปการบวก รูปการบวกแล้วเปลี่ยนเป็นคูณ นะคะอย่าหาวโชว์สิคะชื่ออะไรธเนศพล6 บวกกัน 4 ครั้งจะเขียนในรูปการคูณว่าอะไรคะ6 คูณ 4หรือ4 คูณ 6 6 คูณ 4ครับ ไม่ใช่ ก็คือมีกลุ่ม 4 คูณ 6 4 คูณ 6เพราะว่ามีทั้งหมด4 ตัว4ขึ้นก่อน แล้วก็ไปคูณจำนวนนะคะ ต่อมาวุฒิพัฒน์3 บวกกัน 5 ครั้งเขียนในรูปการคูณว่าอะไร 5 คูณ 3ครับ 5 คูณ 3ถูกต้องค่ะ ต่อมานัทธนิชา ว่าสอดเฉย 2 บวกกัน 3 ครั้ง ๆ3 คูณ 2ค่ะ 3 คูณ 2ถูกต้องค่ะ ต่อมาตะวันปรัช4 บวกกัน 5 ครั้ง เขียนในรูปกัน 5 คูณ 5 5 คูณ 4ครับ ธนานนท์อย่าตอบแทรกเพื่อน4เท่าไหร่เอ่ยจำนวนกลุ่มคือ 20 ไม่ได้ให้ตอบคำตอบให้บอกเป็นรูปการคูณค่ะ 5 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 5ครับ 4 คูณ 5ไม่ถูกนะคะ ตัวที่เป็นจำนวน 5 คูณ กลุ่ม 4 ขึ้นก่อนคือ5 คูณ 4เท่ากับ20นะคะ ทีนี้ทีนี้มาเป็นรูปพิมรดา เหมือนเดิม5 คูณ 4 รูป 5 นี้ คูณ 4 ค่ะ 5 คูณ 4เท่ากับ20ต่อมาบุญยรัตน์คืออะไรเอ่ย 4 คูณ 5 4 คูณ 5 4 คูณ 5มีแล้วก็อย่าตอบแทรกเพื่อนค่ะปาวริษาอะไรคูณอะไรคะ 4 คูณ 2ค่ะ 4 คูณ 2นะคะ ก็ที่เหตุผลที่ต้องท่องสูตรคูณเพราะว่าถ้าบวกมันจะเยอะนะคะ แถมใช้เวลาด้วยถ้ามีเวลา แล้วเดี๋ยวจะให้เข้าไปเล่นเกม อันนี้แหละ เป็นภาพมีภาพมาให้ และมีตัวเลือกมาให้แบบนี้แหละแบบข้อเนี้ยเลือกให้ถูก
ครูคะวันนี้มีการบ้านไหมคะมันเป็นแบบภาพคุกกี้ที่ครูโชว์ให้ดูเหรอคะ ใช่จะมีภาพมาให้แล้วให้เลือกมีตัวเลือก2ตัวเลือกให้นักเรียนเลือก ใส่ในประโยคสัญลักษณ์หรือว่าอะไรอะคะ ไม่ค่ะ ให้เลือกมีมาให้ แค่ ส ก อง ด แล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกกับกากบาทใช่ไหมคะ ใช่ใช่ รู้สึกเหนื่อยใจ พยายามเข้าใจนะคะ ว่ามันไม่เหมือนกัน4 คูณ 5กับ5 คูณ 4มันไม่เหมือนกัน ล้างงงไม่ได้ อ่ะจะเริ่มแล้วนะคะ อันนี้จะเข้าพิมพ์ชื่อเลขที่เหมือนเดิม ส่งไปให้แล้วในแชทนะคะ อ่ะหายไปเลย จะมีภาพมาให้ทั้งหมด10 ข้อ เข้าไป ให้เลือกให้ตรงความหมายของการคูณ คุณเข้าไปยังไงไม่ได้นี่ อ่ะ เข้าไปทำได้เลย คุณไม่ทำแน่ๆแล้วต้องได้ที่สูงส่งไปยังคะ ส่งแล้วค่ะ โอเคหนูจะไม่ชื่ออันเจ็บนี่ อย่าใช้ unsafe name นะ จะไม่รู้ว่าใครนะคะ อ้าวอยู่ดีๆก็ไอ้นี่เลย อ่ะ อันนี้ก็คือยังทุกคนกดเข้าไปได้เลย10 ข้อความหมายของการคูณนะคะ เย้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว อันนี้จะมีเวลาแค่นั้นแหละ ใครทำไวก็ขึ้นที่ 1 จะทำซ้ำทำอะไรก็ทำมาอย่างนี้ ยังงงอยู่อีกอย่างหนึ่ง อ่ะ เข้าไปหรือยังเอ่ย เข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะนี่คืองงมากคืออะไรเนี่ย เอาจำนวนกลุ่มขึ้นก่อน แค่นั้นแหละ กลุ่มมีกี่กลุ่ม คูณจำนวนภายในกลุ่ม โอ้โห ยังหา เราได้46 วินาที ถูกทุกค่า มาหรือยังมากันแล้วบูรพาขึ้นที่ 1นะคะ ตอนนี้ หนู46 พิมรดาที่46 วินาที หนูต้องได้คนที่ถึงได้โลก เนี่ย ตอนนี้มาแล้ว5 คนนะคะ มันจะไปได้ที่ฉันจะทำไม่เป็นเหมือนกันเพราะฉันก็คิดไม่ออกอ้าวยังมีตุ๊กตาลอยมาอีก เอ้า อะไร ตกกันดับเฉยว ริญญาขึ้นมาที่3ได้ค่ะได้